หนุ่มนักศึกษาจบใหม่จากมหาวิทยาลัยชื่อดังได้เข้าเริ่มงานในบริษัทชั้นนำแห่งหนึ่งในตำแหน่งวิศวกรซ่อมบำรุงเนื่องจากไก่เป็นพนักงานใหม่ผู้จัดการต้องการให้ไก่ค่อยๆเรียนรู้งานไปจึงได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ไปประจำอยู่ที่โกดัง10ซึ่งอยู่ด้านหลังสุดของโรงงานแห่งนี้ไก่ได้เดินไปจนถึงโกดัง10และได้พยายามมองเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆจนกระทั่งได้ยินเสียงตะโกนทักทายมาจากรปภ.ประจำโกดังที่ชื่อว่าณเชษฐ์ซึ่งกำลังยืนทำท่าตะเบะด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มณเชษฐ์เป็นชายสูงวัยอายุก็น่าจะรุ่นพ่อกับแม่ของไก่พอดีทันทีที่ไก่ได้พบกับณเชษฐ์ก็รีบก้มหัวพร้อมยกมือไหว้สวัสดีและกล่าวทักทายฝากตัวกับณเชษฐ์ซึ่งณเชษฐ์ก็ได้อวยพรให้ไก่โชคดีในการทำงานด้วยสีหน้าที่ดูเป็นมิตรเช้าวันแรกของการทำงานไก่ได้เริ่มเรียนรู้งานหลายๆอย่างและได้รู้ว่าโกดัง10ที่ได้รับมอบหมายให้มาทำหน้าที่อยู่นี้ใช้เก็บของที่ไม่ค่อยจำเป็นและโกดังนี้ก็ไม่ค่อยได้ถูกใช้งานซึ่งหลายๆครั้งโกดัง10แห่งนี้ก็แทบจะไม่มีคนเฝ้าอยู่ภายในโกดังแห่งนี้มีห้องแช่เย็นขนาดใหญ่ที่เอาไว้แช่เนื้อสัตว์และอาหารต่างๆเหมือนกับโกดังอื่นๆวันหนึ่งซึ่งเหมือนกับวันปกติทั่วๆไปเช่นทุกสัปดาห์ที่มักจะมีรถบรรทุกมาส่งสินค้าที่โกดังแต่ในคราวนี้สินค้าที่มาส่งในครั้งนี้มีมากกว่าปกติจึงมีคนงานหลายคนทั้งคนในและคนนอกเข้ามาช่วยกันรวมถึงณเชษฐ์ก็ได้เข้ามาตรวจดูแลความเรียบร้อยและเช็คคนงานที่เข้ามาทำงานในโกดังด้วยจนกระทั่งตกเย็นรถบรรทุก2 คันกำลังจอดอยู่ที่ประตูด้านหลังของโรงงานแต่ประตูมันถูกล็อกเอาไว้และเมื่อคนขับเหลือบมองมาเห็นไก่จึงได้ตะโกนบอกขอให้ไก่เปิดประตูพร้อมกับบอกว่าจอดมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วไม่รู้ว่าณเชษฐ์ไปไหนซึ่งเมื่อไก่ได้ยินดังนั้นก็มองเข้าไปในป้อมรปภ.ซึ่งมันก็ว่างเปล่าไม่มีคนอยู่จริงๆอย่างที่คนขับรถบรรทุกพูดไก่ได้เอะใจขึ้นมานิดหน่อยเพราะปกติแล้วไก่ไม่เคยเห็นณเชษฐ์บกพร่องต่อหน้าที่เลยสักครั้งเช้าวันถัดมาไก่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจเข้ามาทางประตูด้านหลังซึ่งติดกับโกดังที่ทำงานอยู่แต่ก็ต้องประหลาดใจที่ประตูบานนั้นปิดอยู่เพราะโดยปกติแล้วณเชษฐ์จะเป็นคนที่มาก่อนและจะเปิดประตูบานนั้นไว้รอไก่จึงได้ลงมาเปิดประตูเองและขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปจนถึงช่วงบ่ายในขณะนั้นโกดังที่เงียบกริบก็มีเสียงณเชษฐ์ดังขึ้นทักทายไก่จึงได้เอ่ยปากทักทายตอบกลับก่อนที่จะเห็นณเชษฐ์เดินออกจากห้องเย็นไปด้านนอกการที่ได้ยินเสียงทักทายของณเชษฐ์ทำให้ไก่ตกใจอย่างมากเพราะไก่จำได้ว่าไก่เปิดประตูห้องเย็นและเดินเข้ามาเพียงลำพังซึ่งก่อนหน้านั้นประตูห้องเย็นได้ถูกล็อกเอาไว้มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ถ้าน้าแกอยู่ในห้องนี้มาก่อนที่ไก่จะเข้ามาเพราะด้วยอุณหภูมิที่ติดลบหลัก10 องศาแกคงจะต้องแข็งตายแน่ๆไก่ได้ทำการตรวจเช็คจนเสร็จและออกมาจากห้องเย็นในขณะที่กำลังเดินออกมานั้นไก่ต้องเจอกับสิ่งที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัวเพราะไก่ได้เห็นณเชษฐ์เดินสวนไก่เข้าไปในห้องเย็นก่อนที่จะหันมาส่งยิ้มที่ทำให้ชวนสยองแปลกๆแล้วก็หายเข้าไปในนั้นเมื่อถึงเวลาพลบค่ำหลังจากที่เสร็จงานไก่กำลังเดินเข้าไปที่ป้อมรปภ.แสงไฟสลัวๆที่ส่องออกมาจากภายในโกดังชวนให้ขนหัวลุกไก่ได้เดินเข้าไปใกล้ขึ้นจนสังเกตเห็นณเชษฐ์ได้ชัดเจนไก่ต้องตกใจจนแทบหงายหลังและร้องเสียงหลงเนื้อตัวเย็นวูบเมื่อสังเกตเห็นว่าณเชษฐ์ที่นั่งอยู่เงียบๆนั้นไม่มีหัวผ่านไปหลายสัปดาห์
บรรยากาศในที่ทำงานเริ่มอึมครึมอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆความสุขความสนุกที่เคยมีอย่างเช่นทุกวันได้กลายเป็นความหดหู่แบบไม่ทราบสาเหตุจากที่ทุกๆวันมักจะมีเพื่อนๆคอยพูดคุยในตอนนี้ก็แทบจะกลายเป็นว่าไก่อยู่เพียงคนเดียวนาเชษฐ์ที่มักจะคอยมาเป็นเพื่อนพูดคุยยามว่างก็ขาดงานจนไม่เห็นหน้าจนกระทั่งวันหนึ่งไก่ได้เข้ามาทำงานในช่วงดึกตามปกติในวันนั้นหลังจากที่มาถึงไก่ก็แปลกใจเพราะพบกับประตูบานใหญ่ทางเข้าด้านหลังบริษัทเปิดอยู่และในวินาทีนั้นเองไก่ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นเสียงนั้นได้ทักทายไก่ตกใจสุดชีวิตเพราะเสียงที่ไก่ได้ยินนั้นเป็นเสียงของนาเชษฐ์ซึ่งเป็นเวลากว่า3 เดือนแล้วที่ไก่ไม่ได้พบกับนาเชษฐ์เลยไก่ตั้งสติและกล่าวทักทายน้ากลับไปพร้อมกับบ่นที่นาเชษฐ์ได้หายไปนานจนกระทั่งกลางดึกของคืนนั้นซึ่งเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าไก่เดินกลับมาที่โกดัง10ในขณะที่กำลังเดินเข้าไปนั้นไก่เห็นนาเชษฐ์นั่งใจลอยมองตรงไปข้างหน้าเหมือนกับคนที่ไร้ความรู้สึกจนไก่ได้ทักน้าขึ้นด้วยความเป็นห่วงว่าน้าจะป่วยจนทำหน้าที่ไม่ไหวให้น้ากลับบ้านไปพักผ่อนหลังจากที่พูดจบนาเชษฐ์ก็มีท่าทีแปลกๆขึ้นมาทันทีนาเชษฐ์หันมามองหน้าไก่อย่างช้าๆพร้อมกับพูดว่าปวดหัวหนาวขอตัวไปนอนก่อนซึ่งไก่ก็ตอบตกลงนาเชษฐ์กลับเดินตรงเข้าไปในโกดังแล้วก็เปิดประตูเข้าไปในห้องเย็นไก่เห็นนาเชษฐ์เดินผ่านเนื้อสัตว์ที่แขวนอยู่ในห้องเย็นและเข้าไปข้างในนาทีนั้นไก่ตกใจมากที่เห็นนาเชษฐ์ทำแบบนั้นเมื่อรวบรวมสติได้จึงเดินตามนาเชษฐ์เข้าไปแต่เพียงพริบตาเดียวนาเชษฐ์ก็หายไปในความมืดมิดไก่พยายามตะโกนเรียกชื่อแกสุดเสียงด้วยความเป็นห่วงเพราะในห้องเย็นนี้อุณหภูมิติดลบนับ10 องศานาเชษฐ์คงจะทนไม่ได้นานแต่ไม่ว่าจะตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมามีเพียงแต่ความเงียบสงัดและอากาศเย็นเยือกที่ชวนสยองไก่เห็นท่าไม่ดีจึงขอความช่วยเหลือผ่านทางวิทยุสื่อสารเพื่อตามคนอื่นมาช่วยในขณะที่กำลังรอคนเข้ามาช่วยเหลือนั้นไก่ก็ได้พยายามเดินหานาเชษฐ์ด้วยตนเองไปพลางๆจนกระทั่งเดินไปที่ซอกหนึ่งเป็นซอกที่อยู่ด้านในสุดของห้องเย็นสิ่งที่ไก่เห็นนั้นคือร่างไร้วิญญาณของนาเชษฐ์รปภ.คนสนิทที่ล้มพับอยู่ในซอกนั้นใบหน้าของนาเชษฐ์มีรอยเขียวช้ำมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะทั่วร่างกายแขนขามีรอยน้ำแข็งกัดจนไม่เหลือสภาพของผิวหนังมีคราบเลือดที่ไหลออกมาจากปากและจมูกซึ่งแห้งแข็งติดอยู่ไก่รับรู้แล้วว่านาเชษฐ์ได้เสียชีวิตและคาดว่านาเชษฐ์เสียชีวิตมานานหลายเดือนแล้วซึ่งหลังจากที่ได้แจ้งตำรวจและชันสูตรศพของนาเชษฐ์แล้วทำให้พบว่าร่างกายไม่มีรอยจากการถูกทำร้ายใดๆและก็เป็นไปตามคาดว่าแกเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัวกำเริบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในห้องแช่แข็งหลังจากเสร็จเรื่องราวทางกระบวนการทางกฎหมายทางบริษัทก็ได้จัดการเป็นเจ้าภาพงานศพและทำตามประเพณีอย่างถูกต้องเพื่อส่งนาเชษฐ์สู่สุคตินาเชษฐ์เองคงรักบริษัทนี้มากแม้เสียชีวิตไปแล้วก็ยังผูกพันและยังคงพยายามมาทำงานที่นี่อยู่หรืออาจจะเพราะตัวนาเชษฐ์เองไม่ทราบว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้วก็ได้หลังจากเสร็จสิ้นพิธีศพก็ไม่มีใครได้พบเจอกับนาเชษฐ์อีกเลยรปภ.ชุดใหม่ก็สามารถเข้ามาทำหน้าที่ได้ตามปกติโดยที่ไม่ต้องลาออกบ่อยครั้งอีกแล้วและไม่มีใครพูดถึงหรือพบเห็นผีอีกเลย